สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้ตื่นเช้าสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก7:14ตอนนี้กำลังขับรถนะครับไปที่สนามเทคนิคอลแลนด์กันนะครับที่ชลบุรีนะครับก็วันนี้มีการแข่งขันนะครับไป PSC Airsoft Level 2นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันครั้งแรกของผมนะครับตั้งแต่เดินเข้ามาเล่นAirsoft กันตอนต้นปีนะครับก็เป็นแมตช์ที่ครั้งแรกจริงๆนะครับก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับก็อาศัยการติดพอช่วงเย็นๆนะครับหลังเลิกงานก็วันนี้ที่สนามจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจะพยายามถ่ายให้มากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวเราสวัสดีฟังครับได้เป็นกันครับนะครับกับช่องนะครับYouTube ส่วนตัวแล้วก็แฟนเพจส่วนตัวนะครับก็ติดตามให้กำลังใจได้นะครับแฟนเพจก็รถแอนเลนแอร์ซอฟนะครับทั้งตัวแฟนเพจกับคนยูทูบคนเดียวกันนะครับทำกับผู้ชายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาแอร์ซอฟครับให้กำลังใจด้วยนะครับถึงสนามแล้วครับก็คนเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็คือทางเข้าของสนามร้านนี้ก็เราก็ไปลงทะเบียนได้บัตรมานะครับการลงทะเบียนอันนี้บรรยากาศภายในนะครับก็พื้นที่ต่างๆสเตจต่างๆดูสวยงามมากคนก็มาเยอะครับประมาณ100 กว่าคนในการแข่งขันวันนี้อันนี้พี่ๆชมรมที่รู้จักนะครับอันนี้ก็บรรยากาศในการเตรียมตัวแต่ละสเตจนะครับอันนี้ก็เริ่มกิจกรรมในการวอล์กแล้วนะครับสเตจแรกก็เป็นสเตจเริ่มต้นสเตจนี้ยังงงนิดหน่อยครับว่าแต่ละขั้นตอนทำยังไงบ้างก็พยายามบอก RO เข้าครับว่าเราเป็นเด็กใหม่นะครับก็เริ่มยิงนะครับแต่ละเป้านะครับทั้งเป้ากระดาษแล้วก็เพนเหล็กอันนี้จะยากหน่อยครับยิงไม่ได้นัดเดียวเหมือนกับพี่ๆคนอื่นเขากว่าจะล้มใช้เวลาไปนัด2 นัด 3 นัดนะครับใช้เวลาพอสมควรนะครับแล้วก็มีจุดที่ต้องปรับปรุงในการเคลื่อนที่แต่ละครั้งมักจะชอบลืมเอานิ้วเข้ากลไกตลอดอันนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับต้องระวังให้ดีๆก็สเตจนี้ก็จบไปประมาณสักเกือบจะ40 วิเลยนะครับถือว่าใช้เวลานานพอสมควรสเตจที่2เพิ่มความยากขึ้นมาอีกครับอันนี้เราต้องไปเหยียบแป้นที่เท้าแล้วก็จะทำให้เป้าที่มีการเคลื่อนที่สวิงได้2 อันขยับก็ต้องมีการยิงทั้งเป้ากระดาษเพจเหล็กแล้วก็เป้าสวิงที่เคลื่อนที่แล้วค่อยไปจบที่สต็อปไทม์ทาร์เก็ตนะครับก็อันนี้ก็กว่าจะยิงโดนเป้าที่สวิงก็ใช้ไปหลายนัดเลยนะครับถือว่าเป็นสเตจที่ยากอีกสเตจหนึ่งสเตจนี้ดูแรกๆเหมือนจะเรียบง่ายนะครับมีเป้ากระดาษกับเป้าเหล็กไม่มีเป้าสวิงแต่พี่ๆหลายคนก็บอกว่ามันมีมุมอับหลายๆมุมครับต้องมองให้ดีไม่อย่างนั้นก็จะลืมในบางเป้าไปได้จะเห็นว่าจะต้องมีการเอียงซ้ายเอียงขวาสลับแต่ละมุมเพื่อให้เก็บเป้าแต่ละเป้าให้ได้หมดนะครับสุดท้ายก็ต้องมีการเปลี่ยนแม็กนะครับในการขยับแต่ละจุดนะครับให้เหมาะสมให้เวลาพอเพียงพอดีกันสิ่งสำคัญครับหลายๆท่านที่ยิงไปมักจะลืมเป้าบางเป้าไปอันนี้ก็ต้องใช้เวลาให้เหมาะสมแล้วก็ดูให้ดีนะครับก็30 กว่าวิกว่าครับถือว่าดีขึ้นอันนี้เป็นสเตจสุดท้ายนะครับของครึ่งวันแรกก็เป็นสเตจที่ผมเศร้ามากครับเพราะโดน DQ ในสเตจนี้ตอนแรกนึกว่าจะสมูทและทำเวลาได้ดีขึ้นตอนเริ่มต้นก็ทำได้ดีนะครับเก็บเป้ากระดาษนะครับแล้วก็เพจเหล็กฝั่งขวาแล้วก็ตามด้วยเป้ากระดาษแล้วก็เพจเหล็กฝั่งซ้ายแล้วก็ขยับไปด้านในนะครับพ
พื่อจะเก็บเป้ากระดาษอีก2เป้าอันนี้ก็ยังปกติดีอยู่จังหวะนี้ต้องเปลี่ยนแม็กแล้วนะครับเนี่ยแหละครับความลำบากเข้ามาในชีวิตนะครับปืนเกิดการติดขัดนะครับเนื่องจากมีการเหนี่ยวไกเร็วเกินไปทำให้ลูกไปติดอยู่ในกระบอกสูบสุดท้ายก็ทำการแก้ไขแต่แก้ไขผิดวิธีครับปืนชี้ต่ำกว่า3 เมตรทำให้โดน DQ กลับบ้านไปเลยครับแต่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์จากการแข่งครั้งแรกใน IPCS Airsoft โอกาสหน้าเจอกันครับ